สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาติที่10ของทศชาติชาดกก็คือชาติสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็เป็นบารมีที่ทำได้ยากที่สุดก็คือทานบารมีและมักจะนำมาเล่าในช่วงออกพรรษาเหตุแห่งการเล่าเรื่องพระเวสสันดรนั้นก็มีอยู่ว่าในครั้งที่พระพุทธองค์เสด็จโปรดประยุรญาติในพรรษาที่2หลังตรัสรู้บรรดาศักยวงศ์ก็มีความเย่อหยิ่งไม่แสดงอาการเคารพเพราะว่าไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงฤทธิ์ออกมาเป็นฝนสีแดงครับชื่อว่าฝนโบกขรพัสใครที่ไม่ต้องการให้ตัวเองเปียกก็จะไม่เปียกใครที่คิดว่าเปียกมันก็จะเปียกครับชนทั้งหลายเมื่อเห็นฝนสีแดงนี้จึงสรรเสริญในความอัศจรรย์ดังกล่าวในการต่อมาพระภิกษุก็พูดถึงเรื่องราวดังกล่าวเมื่อพระพุทธองค์เข้ามาก็ถามว่าพวกเธอสนทนาเรื่องอะไรกันเมื่อพระภิกษุพูดถึงความอัศจรรย์ครั้งนั้นพระพุทธองค์ก็เล่าว่าไม่ใช่เพียงการนี้เท่านั้นที่ตถาคตได้บันดาลฝนโบกขรพัสในชาติก่อนพระองค์ก็เคยทำเช่นกันจากนั้นก็เริ่มเล่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกดังนี้ว่าในการก่อนมีพระราชานามว่าพระเจ้าสัญชัยเป็นบุตรของพระเจ้าสีพีมหาราชครองเมืองเชตุดรแคว้นสีพีจากนั้นพระเจ้าสัญชัยก็มีฉายานามว่าพระนางผุษดีเป็นธิดาของพระเจ้ากรุงมัทราชปูมหลังของนางผุษดีคนนี้ก็ต้องขอเล่าย้อนไปนะครับว่าใน91กับก่อนสมัยพระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีนางกับน้องสาวได้เคยถวายแก่นจันหอมคนพี่ถวายพระอบใหญ่คนน้องถวายพระอบเล็กนางผุษดีได้ถวายเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีนางผุษดีถวายเสร็จก็อธิษฐานขอให้ได้เป็นแม่ของพระพุทธเจ้าในอนาคตส่วนน้องสาวของนางเนี่ยขอให้ร่างกายงดงามเหมือนเครื่องประดับที่ตนกำลังใส่อยู่ตอนนี้ตลอดไปจนกว่าจะบรรลุอรหันต์เมื่อสองพี่น้องตายไปแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเทวโลกและโลกมนุษย์หลายชาติในเวลาต่อมาในยุคพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะเจ้าหญิงคนเล็กก็มาเกิดเป็นธิดาของพระเจ้ากีกิกราชชื่อเหมือนกิกิในเซนเซียเลยครับโดยมีชื่อว่าเจ้าหญิงอุรัชธารามราชกุมารีมีหน้าตาสวยมากดังที่นางอธิษฐานนางได้บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ16 ขวบเมื่อได้ฟังธรรมจากพระกัสสปะพุทธเจ้าและพระเจ้ากีกิก็ยังมีลูกสาวอีก7 คนหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าหญิงนามว่าสุธรรมมาทำบุญกับพระพุทธเจ้าวิปัสสีแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเมียของพระอินทร์นามว่าผุษดีต่อมานางผุษดีใกล้สิ้นอายุไขแล้วพระอินทร์ก็เลยพาไปอย่างสวนนันทวันพร้อมกับบอกว่าอายุของนางใกล้ถึงเวลาแล้วเทวีผุษดีรู้สึกเสียใจมากพระอินทร์จึงปลอบพระชายาว่าเราเองก็ไม่ได้ไม่รักเธอนะแต่มันเป็นกฎธรรมชาติก่อนที่เจ้าจะหมดบุญข้าจะให้พรแก่เจ้า10 ประการดังนี้ 1. ให้ได้อยู่ในปราสาทของพระเจ้าสีพีราชแห่งนครสีพี 2. ขอให้มีในตาดำดุจตาลูกเนื้อ 3. ขอให้มีคิ้วดำสนิท 4. ขอให้มีพระนามว่าผุษดีเหมือนตอนนี้ 5. ขอให้มีพระโอรสที่มีเกียรติยศเหนือกษัตริย์ทั้งหลายและมีใจบุญ 6. ขอให้มีครรภ์ที่ผิดไปจากสตรีสามัญก็คือไม่ป่องเวลาทรงครรภ์ครับ7. ขอให้มีเต้านมที่สวยงาม 8. ขอให้มีเกศาดำสนิท 9. ขอให้มีผิวงามและ 10. ข้อสุดท้ายขอให้มีอำนาจปลดปล่อยนักโทษประหารได้เมื่อนางผุษดีจุติแล้วก็มาเกิดเป็นเจ้าหญิงผุษดีจากนั้นก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายสัญชัยพอเจ้าชายได้ขึ้นครองราชย์พระนางก็ได้เป็นตำแหน่งอัครมเหสีนางผุษดีได้พรครบไปแล้ว9 ข้อเหลือเพียงข้อเดียวที่บอกว่าจะได้ลูกชายที่ประเสริฐและใจบุญสุนทานพระอินทร์กับเทวดาจึงไปเชิญพระโพธิสัตว์ที่อยู่บนชั้นดุสิตให้ไปเกิดเป็นลูกของนางผุษดีร่วมกับเทวดาอีก 60,000 องค์ตามไปเกิดเป็นลูกอมาตย์ 60,000 ตระกูลคือเป็นโพธิสัตว์ต้องเส้นใหญ่หน่อยครับงานนี้ตอนที่นางผุษดีท้องก็มีอาการแพ้ท้องมากและก็เกิดอยากสร้างโรงทาน6 แห่งได้แก่ทิศทั้ง4ตรงเซ็นเตอร์พระนครกับที่ประตูเมืองแล้วก็บริจาค600,000 กหาปณะทุกวันคือบริจาคแบบว่าลุงสกู๊ตยังอายครับผลก็ทำนายว่าเด็กที่มาเกิดจะเป็นผู้ยินดีในทานทั้งสองก็เลยดีใจยิ่งด้วยพาสซีฟสกิลของพระโพธิสัตว์แม้ว่าจะอยู่ในท้องมารดายังทำให้พระราชาทั่วชมพูทวีปต่างส่งบรรณาการมากราบจนครบ10 เดือนนางผุษดีก็อยากออกไปเที่ยวขึ้นมาครับพระราชาก็เลยตกแต่งเมืองให้สวยงามพอนางไปเที่ยวย่านการค้าก็เกิดปวดคันแล้วก็จะคลอดพอดีพระโอรสก็เลยประสูติย่านการค้านั้นเมื่อเกิดมาพระโพธิสัตว์ก็เดินได้แถมพูดได้ด้วยแล้วพระกุมารก็บอกว่าอยากบริจาคทานแม่ก็เลยให้ลูกบริจาคตามใจบรรดาเชื้อพระวงศ์ก็เลยตั้งชื่อพระกุมารว่าพระเวสสันดร
แปลว่าผู้ที่เกิดในย่านที่เป็นถิ่นของเวทเวทก็คือพ่อค้าในวันเดียวกันนั้นช้างเผือกของพระเจ้าสัญชัยก็คลอดลูกชื่อช้างปัจเจยนาคพอดีช้างตัวนี้ก็เป็นช้างเผือกบริสุทธิ์และก็มีลูกอำมาตย์อีก 60,000 คนที่เกิดในวันเดียวกันนั้นก็มาเป็นบริวารของพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็มีนิสัยที่ชอบบริจาคทานเมื่อได้เครื่องประดับแพงๆหลักแสนก็ไปประทานให้กับแม่นมทั้งหมดแต่นางนมเนี่ยก็ไม่กล้ารับเอาไว้และพวกนางก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพระราชาพระราชาได้ยินก็ยินดียิ่งนักจึงสั่งให้ช่างเนี่ยทำเพิ่มอีกพระกุมารก็เอาสร้อยเหล่านั้นไปให้นางนมอีกเป็นเช่นนี้อยู่9 ครั้งพออายุได้8 ขวบพระเวสสันดรก็มุ่งมั่นว่าจะให้ทานให้หมดไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกรวมไปถึงอวัยวะหัวใจตาเนื้อเลือดหรือแม้แต่เป็นธาตุเนี่ยก็ให้ได้หมดพอพูดปณิธานจบแล้วแผ่นดินก็สะเทือนคืนท้องฟ้าก็มีฟ้าผ่าลูกเห็บตกคลื่นปั่นป่วนไปหมดก็เป็นฟุตเทจแบบหนังแขกครับเมื่อพระอินทร์กับพระพรหมที่ดูอยู่ได้ยินบรรดาเทวดาก็ต่างแซ่ซ้องสาธุการได้ยินไปถึงพรหมโลกเมื่อพระเวสสันดรโตขึ้น16 ปีก็ศึกษาศาสตร์ทุกแขนงก็ตามสเต็ปของมหาบุรุษครับจากนั้นก็ได้แต่งงานกับนางมัตสีธิดาแห่งเมืองมัทราชและก็ตั้งตำแหน่งให้เป็นอัครมเหสีจากนั้นก็ตั้งโรงทานบริจาคทรัพย์ถึง 600,000 กหาปณะทุกวันหลังจากนั้นก็มีพระโอรสนามว่าชาลีย้ำชื่อผู้ชายนะไม่ใช่ชาลีแองเจิลแล้วลูกสาวก็มีชื่อว่ากันหาพระเวสสันดรก็มักจะขึ้นช้างปัจเจยนาคไปอย่างโรงทาน6 แห่งเดือนละ6 ครั้งช้างเผือกตัวนี้ก็มีพาสซีฟสกิลในการบันดาลฝนและความสมบูรณ์ทำให้พืชพันธุ์งอกงามและเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองครับในเวลานั้นแคว้นกลิงคาก็เกิดแห้งแล้งขึ้นมาพระเจ้ากลิงคาราชจึงส่งทูตไปทูลขอช้างจากพระเวสสันดรโดยมีรามพราหมณ์เป็นหัวหน้าพราหมณ์ทั้ง8 คนเมื่อพราหมณ์ทั้ง8มาก็เนื้อตัวมอมแมมพระเวสสันดรก็ให้การต้อนรับอย่างดีพราหมณ์ทั้ง8ก็ทูลขอช้างปัจเจยนาคพระเวสสันดรก็ตกลงแล้วก็เดินวนประทักษิณถึง3 รอบจากนั้นก็เอาน้ำเต้าเนี่ยมาหลั่งน้ำพระราชทานช้างปัจเจยนาคทั้งตัวช้างตัวนี้มีเครื่องประดับรวมกันถึง24 แสนจากนั้นก็ยังพระราชทานควานช้างโคเลี้ยงช้างอีก500 สกุลให้พอทำเสร็จเนี่ยแผ่นดินก็สะเทือนแบบหนักแขกอีกครั้งเมื่อพราหมณ์ทั้ง8จูงช้างออกมาประชาชนเห็นเขาก็โกรธมากแล้วถามว่ากล้าดียังไงมาขี่ช้างของพวกเราพอรู้ว่าพระเวสสันดรประทานให้ก็โกรธมากไปอีกครับและบอกว่าไอ้พระราชาคนนี้กล้าดียังไงถึงบริจาคช้างคู่บ้านคู่เมืองของพวกเราและก็ไปเข้าเฝ้าพระราชบิดาเมื่อพระเจ้าสัญชัยได้ยินก็ตกใจมากเพราะว่าพระเวสสันดรเนี่ยทำผิดประเพณีมีโทษถึงประหารจึงพยายามพูดว่าลูกเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะเพราะเกรงว่าชาวเมืองเนี่ยจะฆ่าพระเวสสันดรแต่ชาวเมืองบอกว่าเราไม่ได้ต้องการลงโทษแรงขนาดนั้นแค่ในประเทศออกไปก็เพียงพอแล้วพระเจ้าสัญชัยก็ไม่อาจขัดราษฎรได้จึงต้องจำใจมีพระราชโองการให้ขับพระเวสสันดรออกจากเมืองไปโดยชาวสีพีก็มีมติว่าต้องไปทางภูผาที่มีชื่อว่าอารัญชรคีรีตามฝั่งแม่น้ำตันติมาราและจะต้องไปประทับที่เขาวงกฏอันเป็นเส้นทางของนักโทษกบฏพระเวสสันดรไม่ได้สะทกสถานแต่ประการใดแต่ก็ขอประชาชนบริจาคทานเพิ่มก่อนอีกสัก1 วันจากนั้นก็บริจาคทานที่มีชื่อว่าสัตตสดกมหาทานแปลว่าทาน7 สิ่งละ700แก่ประชาชนชาวสีพีซึ่งให้ทุกอย่างรวมถึงเหล้าด้วยก็คือจัดให้ทั้งหมดครับจากนั้นก็ส่งไปนั่งกับนางมัตสีพระเวสสันดรก็จะสั่งเสียนางมัตสีให้บริจาคทานรักษาศีลในภายภาคหน้าแต่ว่านางมัตสีอยากไปกับพระเวสสันดรด้วยรวมไปถึงลูกทั้งสองกันหากับชาลีและก็พรรณนาถึงการไปอยู่ป่าด้วยกันเนี่ยจะน่าเชยชมเพียงใดฝ่ายนางผุษดีและพระเจ้าสัญชัยด้วยความที่ไม่อยากเนรเทศลูกแต่เพราะมติของประชาชนก็เลยต้องทำพระเวสสันดรก็ยังคงบริจาคมหาทานต่อไปคนที่รักในพระเวสสันดรก็ต่างร้องให้คร่ำครวญเมื่อตกเย็นพระเวสสันดรก็ไปลาบิดามารดาพระนางมัตสีก็เลยขอทูลลาไปด้วยนางผุษดีก็อนุญาตพระเวสสันดรเองก็ไม่คัดค้านแต่พระเจ้าสัญชัยก็ไม่อยากให้นางมัตสีไปด้วยครับแต่นางยืนกรานว่าจะไปให้ได้ชีวิตที่ขาดพระเวสสันดรก็ไม่มีความสุขใดๆสำหรับนางพระเจ้าสัญชัยก็เลยขอร้องว่าให้กันหาชาลีอยู่กับปู่เถอะนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังเด็กอยู่มากแต่นางมัตสีกล่าวว่าลูกทั้งสองจะทำให้นางมีความสุขแม้ในป่าจะลำบากเพียงใดทำให้พระเจ้าสัญชัยไม่อาจจะรั้งนางมัตสีไว้ได้และทั้ง4 คนก็ขึ้นรถม้าเสด็จสู่ป่าในระหว่างทางที่นั่งบนรถม้าก็มีประชาชนมากมายตามมาพระเวสสันดรก็ให้ทานไปด้วยจนเครื่องประดับหมดตัว
มีประชาชนนี้ในประเทศและอยากได้ของฮะแล้วพระเวสสันดรก็ให้ทานยาจกถึง18ครั้งจากนั้นดูเมืองของตนจากยอดเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเข้าเขาวงกฏแล้วก็สั่งให้อัมมาตย์กลับไปจะทรงขับราชรถต่อเองในระหว่างทางนั้นก็มีพราหมณ์4คนมาขอม้า4ตัวพระเวสสันดรก็ให้ไปคนละตัวคือพราหมณ์นิโคตรหน้าด้านนะฮะจากนั้นก็มีเทวดาแปลงมาเป็นละมั่งมารองรับงอนรถพอเดินทางต่อไปก็มีพราหมณ์คนที่5มาขอรถอีกพระเวสสันดรก็ให้ครอบครัวลงจากรถแล้วก็ให้ราชรถไปอีกคราวนี้4กษัตริย์ก็เลยต้องเดินเท้าพระเวสสันดรให้นางมัตสีเนี่ยอุ้มกันหาเพราะตัวเบาส่วนชาลีพระองค์จะอุ้มเองแม้ว่าต้องเดินเท้าเมื่อทั้ง4เดินไปกลับมีความสุขยิ่งนักและก็ถามทางไปยังเขาวงกฏซึ่งอีกยาวไกลมากในระหว่างทางก็ส่งเก็บผลไม้ที่สุกและมีรสชาติดีให้กับโอรสและธิดากินจากนั้นก็เดินทางมาถึงมาตุละนครรวมทางทั้งหมด30โยชน์เอา16คูณก็จะได้หน่วยกิโลเมตรแต่พระโพธิสัตว์ก็ไม่ต่างจากเด็กเส้นเทวดาก็มาย่นระยะทางให้จึงมาถึงแคว้นเจตรัสภายใน1วันพระราชาเจตราชเมื่อรู้ว่าพระเวสสันดรมาที่นี่จึงได้ออกมาต้อนรับที่หน้าประตูเมืองพระนครพระเวสสันดรก็เล่าเรื่องบริจาคช้างปัจเจยนาคทำให้ถูกประชาชนขับไล่พระเจ้าเจตราชก็เลยอยากให้อยู่ที่นี่และตนจะไปขอให้พระเจ้าสัญชัยอภัยโทษให้แต่พระเวสสันดรบอกว่าอำนาจอยู่ที่ประชาชนไม่ใช่พระเจ้าสัญชัยแท้จริงแล้วกองทัพก็อยากกำจัดพระบิดาแต่ยกเหตุพระเวสสันดรเป็นเหตุเท่านั้นพระเจ้าเจตราชจึงอยากจะเชิญพระเวสสันดรมาครองราชย์ซะเลยแต่พระเวสสันดรก็ปฏิเสธพร้อมบอกว่าถ้าประชาชนในแคว้นสีพีรู้ว่าเราที่โดนเนรเทศมาครองราชย์ที่นี่ก็จะเกิดสงครามแน่นอนเราก็ไม่อยากเห็นใครนองเลือดกันพระเวสสันดรก็ไม่ประสงค์เข้าไปยังเมืองเจตรัสขอนอนอยู่ที่ศาลาหน้าเมืองนี้แล้วก็พักแรมที่นั่นเมื่อรุ่งเช้าแล้วพระเจ้าเจตรัสก็ส่งทั้ง4ไปถึงชายป่า15โยชน์พร้อมกับบอกว่าจะเจอแม่น้ำภูเขาต่างๆนานาซึ่งมันยาวมากนะฮะแล้วก็บอกว่าให้พักที่โน่นที่นี่ได้จากนั้นก็เรียกพรานป่าชื่อว่าเจตบุตรมารับสั่งรักษาทางเข้าป่าเนื่องจากว่ากลัวคนมาตามลอบสังหารพระเวสสันดรครับทั้ง4ก็เสด็จไปถึงบริเวณสาโบกคารณีอันเป็นที่ร่มรื่นสบายที่พระเจ้าเจตรัสบอกโลเคชั่นไว้ขณะนั้นระบบแจ้งเตือนเก้าอี้ของพระอินทร์ก็ทำงานอีกครั้งก็คือปล่อยความร้อนให้ร้อนพระอินทร์มาตรวจดูก็รู้ว่าพระเวสสันดรถึงที่หมายแล้วจึงสั่งพระวิสุกรรมหรือพระวิศวกรรมไปเนรมิตอาสมขึ้นมา2เรือนครับบอกแล้วว่าพระโพธิสัตว์ในเสกเส้นไม่ต้องเหนื่อยนะครับมีคนเสกให้ตลอดแล้วก็เนรมิตศาลาขึ้นมา2หลังที่เดินจงกรม2แห่งแล้วก็เสกชุดฤาษีให้บวชด้วยพระเวสสันดรมาเจออาสมของท้าวสักกะเข้าไปขอดูก่อนก็พบว่าไม่มีคนอยู่แต่ก็พบบริขารของฤาษีวางไว้ก็เลยรู้ได้ทันทีว่าเป็นของที่เสกขึ้นโดยพระอินทร์และทั้ง4ก็บวชเป็นฤาษีที่นี่ดุจพระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งพระเวสสันดรก็ดีใจยิ่งนักและก็อุทานว่าสุขจริงหนอได้บวชแล้วนางมัตสีก็อาสาเป็นผู้หาผลไม้ในป่าเองพระเวสสันดรก็กำชับว่าไม่ให้นางมัตสีมาอยู่ใกล้กันในเวลาที่ไม่สมควรเช่นยามวิกาลเพราะตอนนี้ในบวชแล้วการเข้าใกล้สีกาในที่ลับก็ไม่สมควรนางมัตสีก็เลยยินดีทำตามครับและด้วยพาสซีฟสกิลของพระโพธิสัตว์สัตว์ป่ารอบๆก็เชื่องไม่ทำร้ายกันทั้ง4ก็อยู่ในเขาวงกฏเป็นเวลา7เดือนครับณตำบลบ้านทุนวิทย์แขวงกลิงคราชมีพราหมณ์คนหนึ่งมีนามว่าชูชกเกิดในตระกูลโพวาติกชาติมีแม่ชื่อว่านางจันทีพ่อมีนามว่าโตโลกพราหมณ์มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ตามบุรุษโทษ18ประการง่ายๆก็คือมีโง่เฮงแย่ดูครบไม่ได้ครับได้แก่ 1. มีข้อเท้าทั้งสองใหญ่และคด 2. เล็บมือและเล็บเท้าทั้งหมดคุดหงิกงอ 3. นมทั้งคู่หย่อนยานลงไปไม่เท่ากัน 4. ริมฝีปากบนยาวยื่นกว่าริมฝีปากล่างอันนี้สตูดิโอชัดๆครับ 5. มีน้ำลายไหลอยู่ตลอดเวลา 6. มีฟันเขี้ยวงอกดุจเขี้ยวหมูป่า 7. มีจมูกหักและแฟบลง 8. มีท้องป่องและเป็นกระเพาะดุจหม้อน้ำ 9. มีเส้นหลังไหล่คดโค้งงอ 10. มีกระบอกตาลึกข้างหนึ่ง 11. มีโหนดเคราเป็นเส้นแข็งดุจเส้นลวด 12. มีผมสีเหลืองดั่งใบลานแห้ง 13. ตามร่างกายมีเส้นเอ็นขึ้นทั่วเห็นได้ชัดเจน 14. มีจุดไฝฝ้าปานดำต่างๆทั่วร่างกาย 15. มีลูกในตาเหลืองดุจตาแมวกราว 16. มีร่างกายคดงอทั้งเอวทั้งไหล่ 17. มีเท้าโก่งหนึ่งข้างและไม่เท่ากัน 18. ตามร่างกายมีขนขึ้นแข็งดุจแปลงขนหลังหมูป่าใครที่เป็นสายวาดก็ลองไปวาดแฟนอาร์ตดูนะครับก็ลอง Google คำว่าบุรุษโทษ18ประการซึ่งดูแล้วน่าจะหน้าตาอุบาทกว่าตามผนังวัดครับและตอนเกิดก็มีนิมิตร้ายกับมารดาด้วยโดยชูชกคนนี้ได้หาเงินเลี้ยงชีพด้วยการขอทานไปวันๆเขาสามารถขอทานได้จนถึง100กหาปณะแล้วก็นำเงินทั้งหมดไปฝากเพื่อนคนหนึ่งแต่คนที่รับฝากเนี่ยนึกว่าชูชกตายไปแล้วเ
พื่อนคนนั้นก็เลยใช้เงินของชูชกไปหมดพอเท่าชูชกมาทวงก็ขู่ว่าจะฟ้องร้องคนที่ใช้เงินชูชกจึงได้ยกลูกสาวมีชื่อว่านางอมิตดาหรือว่านางอมิตดาปนาชูชกเองก็รักนางคนนี้มากครับเพราะว่ามีใบหน้าที่สวยสดงดงามอีกทั้งนางก็ยังกตัญญูต่อพ่อถึงขั้นยอมพลีชีพไปอยู่กับคนหน้าตาอุบาทแบบชูชกด้วยและการที่นางเนี่ยปฏิบัติสามีดีมากจนพราหมณ์ในละแวกนั้นอิจฉาก็ตำหนิเมียของตัวเองว่าทำไมพวกเจ้าไม่เอาอย่างเมียของเจ้าชูชกบ้างเห็นไหมไอ้เจ้าเท่านั้นได้เมียดีจะตายบางรายในอิจฉาชูชกถึงขั้นทุบตีเมียตัวเองได้ครับบรรดาสมาคมแม่บ้านพราหมณีก็มันไส้ตอนที่นางอมิตดาไปตักน้ำพวกพราหมณีก็ไปด่านางอมิตดาชอดและก็ไล่ให้ไปอยู่กับบ้านพ่อแม่ตามเดิมเรียงสำทับว่าอยู่กับผัวแก่เนี่ยไม่อายบ้างหรือไงบลาบลาจนนางอมิตดาเนี่ยต้องถือหม้อน้ำแล้วก็ร้องไห้ไปฟ้องชูชกนางร้องไห้น้ำตานองหน้าพร้อมพูดว่าข้าไม่อยากตักน้ำอีกแล้วพอโดนพวกพราหมณีเนี่ยด่าเอาชูชกก็เลยอาสาจะไปตักน้ำแทนให้แต่นางไม่ต้องการเป็นภรรยาที่ใช้ผัวตักน้ำจึงได้สั่งให้ชูชกไปหาทาสหรือทาสีมาใช้งานไม่งั้นนางจะไม่ขออยู่ต่อที่บ้านหลังนี้นางอมิตดาก็แนะนำว่าขณะนี้พระเวสสันดรเสด็จออกมาจากเมืองสีพีท่านลองไปขอลูกจากกษัตริย์ทั้งสองมาเป็นทาสกับทาสีสิใจจริงของชูชกก็ไม่อยากเดินทางไปเลยเพราะว่ากลัวอันตรายของสัตว์ป่าอีกใจหนึ่งก็กลัวเมียจะทิ้งก็เลยกำชับให้นางอมิตดาเนี่ยไม่ประมาทไม่ออกไปไหนดึกๆคนเดียวจากนั้นชูชกก็เดินทางไปอย่างนครสีพีแล้วก็สอบถามประชาชนเหล่านั้นแต่ก็โดนตวาดออกมาว่าพระเวสสันดรถูกเราไล่ออกไปแล้วเพราะให้ทานมากเกินไปและก็ยังให้ช้างคู่บ้านคู่เมืองของพวกเราให้เมืองของแกไปแล้วเอาช้างก็เอาไปแล้วแกยังจะมาขออะไรอีกแล้วก็เอาก้อนหินกับท่อนไม้ไล่ชูชกที่เป็นชาวเมืองกลิงคะทำให้ชูชกรีบหนีออกมาครับเมื่อชูชกรู้โลเคชั่นของพระเวสสันดรว่าอยู่ที่เขาวงกฏแม้ว่าจะท้อถอยแค่ไหนแต่เมื่อนึกถึงคำพูดเพิ่มเรฟของเมียก็สามารถเดินไปต่อได้ชูชกก็ถือไม้เท้าเครื่องบูชาไฟแล้วก็ถามทางคนไปเขาวงกฏไปเรื่อยๆพอไปถึงป่าใหญ่ก็เจอสัตว์ร้ายมากมายเมื่อชูชกไปถึงบริเวณปากทางเข้าสู่เขาวงกฏก็เจอกับหมาล่าเนื้อของพรานเจตบุตรพวกหมาเนี่ยก็เห่าใส่แล้วก็พากระรุมไล่ต้อนชูชกขึ้นไปอยู่จนมุมของต้นไม้พรานเจตบุตรก็รู้ว่าจะมีคนมาขอบุตรหรือนางมัตสีอีกแน่จึงเข้าไปตะคอกพร้อมเล็งสอนขู่ว่าไอ้พราหมณ์แกยังคิดจะมาเบียดเบียนพระเวสสันดรอีกหรือไรชูชกก็แกล้งโกหกว่าเป็นราชทูตชาวเมืองสีพีโดยอ้างว่าบัดนี้ชาวเมืองสีพีได้หายโกรธแล้วพระราชบิดาพระราชมารดาก็อยากเจอพระเวสสันดรส่วนข้าเป็นทูตมาขอเข้าพบพระเวสสันดรในเขาวงกฏพรานเจตบุตรก็เหมือนกับเซเลอร์มูนครับซื่อบื้อเชื่อชูชกด้วยทั้งที่หน้าตาน่าเกลียดแบบนี้จึงได้ผูกสุนัขของตนแล้วก็ช่วยชูชกลงมาจากต้นไม้จัดหาอาหารให้กินจนอิ่มหนำแล้วก็ชี้โลเคชันไปอย่างอาสมของอัจจุตฤาษีเพื่อถามทางชูชกก็เดินทางไปอย่างอาสมของอัจจุตฤาษีเมื่อได้พบปะปฏิสันถานกันฤาษีก็จับพิรุธของชูชกได้จึงได้บอกว่าแกคิดจะมาขอนางมัตสีจากราชบุตรละสิไม่มีวันที่เจ้าจะขอบุตรมาเป็นทาสหรือทาสีได้ชูชกก็เลยแก้ตัวว่าข้าแค่อยากจะมาพบเท่านั้นเองฤาษีอัจจุตะก็เลยใจอ่อนและบอกโลเคชั่นของพระเวสสันดรให้เมื่อชูชกมาถึงอาสมของพระเวสสันดรแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดไปขอลูกมาเป็นทาสขณะที่นางมัตสีอยู่ด้วยนางก็คงไม่ยินยอมยกให้เพราะความรักของแม่จึงคิดจะรอนางมัตสีไปหาผลไม้ในป่าเสียก่อนแล้วค่อยไปทูลขอต่อพระเวสสันดรเพียงลำพังในคืนนั้นพระนางมัตสีฝันว่ามีชายร่างบึกตัวดำทัดดอกไม้แดงมาตัดแขนซ้ายแขนขวาของพระนางขาดลงแล้วก็ยังควักลูกตาสองข้างจากนั้นก็ผ่าดวงใจไปด้วยเมื่อนางสะดุ้งตื่นขึ้นก็รีบวิ่งมาหาพระเวสสันดรที่อาสมแต่พระเวสสันดรก็ถามว่าเจ้าลืมไปแล้วใช่หรือไม่ที่ตกลงกันไว้ว่าจะไม่เข้ามาใกล้ในยามวิกาลแต่นางก็บอกสวามีว่าข้าฝันร้ายพระเวสสันดรก็เลยให้นางมัตสีเล่าที่นอกอาสมครับเมื่อนางเล่าความฝันให้ฟังพระเวสสันดรก็เลยรู้ได้ทันทีว่าจะมีคนมาขอโอรสธิดาแน่นอนและจะทำให้พระองค์สามารถบำเพ็ญทานบารมีได้จึงปลอบนางมัตสีว่าน้องทานอาหารไม่ดีก็เลยนอนหลับไม่ดีเพราะฉะนั้นน้องมัตสีอย่ากังวลไปเลยนะจากนั้นนางมัตสีก็จูบศีรษะที่ลูกทั้งสองแล้วก็บอกว่าอย่าดื้อกับพ่อนะลูกรุ่งเช้านางก็ฝากกันหาชาลีให้พระเวสสันดรดูแลก็ไปหาผลไม้ในป่าคนเดียวเมื่อนางมัตสีไม่อยู่แล้วชูชกก็ไปอย่างอาสมเห็นกันหาชาลีมาต้อนรับซึ่งตามธรรมเนียมของพราหมณ์ก็ต้องรับแขกแบบเทพเจ้าคนหนึ่งครับแต่ชูชกแกล้งข่มขวัญเด็กทั้งสองให้กลัวเพราะไหนๆจะมาขอเป็นทาสแล้วก็ตวาดว่าไปไม่ใช่เรื่องของเด็กชาลีเห็นเข้าก็อุทานในใจว่าไอ้แก่นี่หยาบคายเหลือเกินเมื่อชูชกเข้าเฝ้าพระเวสสันดร
พระเวสสันดรก็ต้อนรับอย่างดีชูชกก็ใช้โวหารพูดจาอ่อนหวานชักแม่น้ำทั้ง5เพื่อทูลขอโอรสธิดาพระเวสสันดรก็พูดอย่างไม่หวั่นไหวว่านางมัตสีไปหาผลไม้แต่เช้าท่านค้างสักคืนก่อนค่อยไปกันละกันแต่ชูชกยืนยันว่าจะไม่พักแรมที่นี่เพราะนางมัตสีคงจะขวางตนแน่จากนั้นก็ยังด่ากราดสตรีว่าเป็นพวกตระหนี่และมีมายามากจะขวางทานบารมีของพระองค์ขอพระองค์รีบบริจาคให้กระหม่อมเถิดจะได้บุญไปสวรรค์เร็วๆพระเวสสันดรก็เลยกำชับว่าถ้าท่านไม่ต้องการพบมเหสีก็จงถวายลูกทั้งสองให้กับพระเจ้าสัญชัยผู้เป็นอัยการของเด็ก2 คนนี้พระองค์จะพระราชทานทรัพย์อย่างมากให้กับท่านแต่ชูชกก็กลัวอาญาของกษัตริย์และหากไม่มีทาสติดมือกลับไปหาเมียแล้วก็จะถูกเมียด่าแน่พระเวสสันดรก็เลยการันตีว่าพระเจ้าสัญชัยเป็นธรรมราชายังไงก็ต้องให้เงินเจ้าอยู่แล้วแต่ชูชกก็ยังยืนกรานว่าจะนำเด็กทั้งสองไปเป็นทาสเด็กทั้งสองได้ยินชูชกคุยกับพ่อก็เลยกลัวที่พ่อจะบริจาคพวกตนให้เป็นทาสจึงได้ไปแอบในสระบัวและก็เดินถอยหลังลงน้ำเพื่อหลอกพ่อว่าเดินขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เอาใบบัวปิดไว้เมื่อชูชกหันดูรอบๆก็ไม่เห็นกุมารทั้งสองแล้วจึงเหน็บแนมพระเวสสันดรว่าไหนท่านบอกว่าจะให้บุตรไงคราวนี้ท่านตบัดสัตว์กระพริบตาส่งซิกให้2 คนนี้หนีไปแล้วใช่หรือไม่พระเวสสันดรถูกชูชกปรามาสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวข้าจะไปตามมาให้และด้วยสกิลของโคนันของพระโพธิสัตว์แค่ทำรอยเท้าปลอมก็ไม่สามารถตบตาได้จึงเรียกกันหาชาลีให้ขึ้นมาจากสระเพื่อทำให้บารมีพ่อเต็มเป็นภารกิจที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อนำเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายข้ามฝั่งไปอย่างพระนิพพานด้วยเมื่อชาลีได้ฟังก็เลยยอมออกมาแล้วก็หมอบแทบเท้าเบื้องขวาส่วนกันหาก็ตามมาทีหลังและกอดข้อเท้าของพ่อไว้แน่นพระเวสสันดรเองก็ร้องไห้เช่นกันแต่ก็ให้สัจจะกับเขาไว้แล้วก็มีจิตใจที่หวั่นไหวแล้วก็ประคองลูกทั้งสองขึ้นจากนั้นก็บอกกับชูชกและลูกๆว่าข้าจะกำหนดค่าตัวของโอรสธิดาดังนี้ชาลีมีค่าไถ่ก็คือทองคำ 1,000 แท่งส่วนกันหาค่าตัวก็คือทาสีทาสช้างม้าโคอย่างละ100ทองคำอีก1,000 แท่งนั่นเพราะว่ามีแต่กษัตริย์เท่านั้นที่มีทรัพย์ที่ไถ่ตัวขนาดนี้ได้ครับทำให้ชูชกตะลึงไปเลยเมื่อเห็นค่าไถ่ของโอรสทั้งสองจากนั้นพระเวสสันดรก็เรียกชูชกเข้ามาใช้น้ำเต้าหลั่งน้ำบริจาคบุตรและธิดาก็เกิดเสียงกัมปนาตสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินก็สะเทือนเพราะทานบารมีขุนเขาสีเนรุก็เอ็นไปทางเขาวงกฏด้วยพระอินทร์และพระพรหมรวมถึงเทวดาต่างแซ่ซ้องสาธุการไปถึงพรหมโลกเพราะพระโพธิสัตว์ทำทานที่ทำได้ยากยิ่งฝ่ายชูชกก็เอาเถาวัลย์มามัดมือของกันหากชาลีไว้แล้วก็ขู่ตะคอกอย่างหยาบคายโบยตีเด็กทั้งสองต่อหน้าพระเวสสันดรผิวของ2 กุมารก็แตกเป็นรอยมีเลือดออกด้วยทั้ง2ก็ต่างเอาหลังรับกันและกันจนชูชกเนี่ยลื่นล้มเด็กทั้ง2ก็วิ่งไปหาพ่อแล้วบอกว่าลูกอยากเจอมารดาก่อนไปกุมารทั้ง2ก็รำพันว่าไอ้พราหมณ์นี่มันไม่ใช่มนุษย์มันเป็นปีศาจกลับชาติมาเกิดอย่างน้อยก็อยากให้น้องกันหาอยู่ที่นี่เพราะยังเด็กอยู่มากนักพระเวสสันดรก็ทรงสงสารโอรสธิดาเหลือเกินแต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรได้เพราะได้มอบกรรมสิทธิ์ให้กับชูชกไปแล้วลูกๆก็ร้องไห้คร่ำครวญจนพระเวสสันดรเกิดความคิดวูบหนึ่งว่าน่าจะตามไปฆ่าไอ้ชูชกนี่ซะดีไหมเราน่าจะถือพระแสงสอนเหน็บไปตามเอาลูกกลับมาตอนนี้เราทุกข์ใจเหลือเกินแต่ก็พยายามข่มความโกรธแล้วก็ฉุกคิดว่าบริจาคให้เขาไปแล้วเดือดร้อนทีหลังแล้วจะทำไปทำไมถ้าหากไม่บริจาคก็จะไม่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เมื่อชูชกเดินไปก็ล้มทุกครั้งเด็ก2 คนก็พยายามหนีไปหาพ่อทุกครั้งชูชกก็เลยขู่ว่าหนีเก่งเหลือเกินนะแล้วก็ผูกมือทั้ง2ลากกลับมาอีกกันหาก็ร้องให้ว่าเจ็บเหลือเกินอธิษฐานต่อรุกขเทวดาในป่าให้เป็นพยานบอกแม่ว่าเราทั้ง2 คนสบายดีขอพระมารดาอย่าเป็นห่วงไปเลยแม่ของเราชื่อว่ามัตสีอยากให้แม่มาเจอพวกเราและสาเหตุที่นางมัตสีกลับมาช้านั้นก็เพราะว่าเทวดาทั้ง3 องค์ได้แปลงมาเป็นราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลืองดักทางเอาไว้โดยพระอินทร์สั่งว่าแม้นางวิงวอนเพียงใดก็อย่าให้นางกลับจนกว่าดวงอาทิตย์จะตกดินระหว่างทางที่ไปเนี่ยนางมัตสีก็เห็นลางไม่ดีกะจะกลับมาที่อาสมแต่ก็มาเจอสัตว์ร้ายทั้ง3พอถึงเวลามืดค่ำสัตว์ทั้ง3ถึงตีจากไปครับเมื่อนางมัตสีกลับมาแล้วก็ไม่เจอกันหากับชาลีเมื่อเข้าไปหาพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็ยังคงนิ่งเงียบไม่ตอบเมื่อนางเสาสีหนักเข้าพระองค์ก็ไม่กล้าตอบไปตรงๆจึงแกล้งใช้คำด่าตำหนิว่าทำไมถึงไปหาผลไม้กลับจนมืดค่ำนางมัตสีได้ฟังเช่นนั้นก็ทรงน้อยเนื้อต่ำใจมากที่สวามีเข้าใจผิดก็เลยบอกสาเหตุไปว่ามีสัตว์ร้าย3 ตัวมาดักข้าไม่เคยเห็นแก่ส่วนตัวเลยตอนนี้ลูกของหม่อมฉันก็หายไปหม่อมฉันจะไปตามหาทำไมพระองค์ไม่ตัดอะไรบ้างเล่า
พระเวสสันดรก็ยังคงไม่กล้าตอบอยู่นั่นเองครับนางมัตสีก็ออกตามหากันหาชาลีตามรอบบริเวณศาลาแต่หาเท่าไหร่เนี่ยก็หาไม่พบจนในที่สุดนางก็ร่ำไห้และก็สิ้นแรงสลบไปน่าสงสารยิ่งนักพระเวสสันดรตกใจมากนึกว่านางมัตสีจะตายซะแล้วจึงเอาน้ำเย็นมาปะพรมจนนางฟื้นขึ้นแล้วก็ยอมบอกว่าให้กันหาชาลีกับพราหมณ์เท่าชูชกไปแล้วการที่พี่ไม่บอกทีแรกเพราะกลัวว่าน้องจะคร่ำครวญแล้วก็ใจสลายแต่ตราบที่เราไม่ตายขอให้น้องมัตสีอนุโมทนาในทานบารมีที่พี่ได้ทำเอาไว้เพื่อก้าวข้ามสู่พระโพธิญาณได้เถิดนะน้องพี่ซึ่งจริงๆพระเวสสันดรก็กำหนดค่าไถ่ตัวสูงไว้แล้วถึงได้มั่นใจว่าจะเจอโอรสธิดาอีกครั้งแน่นอนครับนางมัตสีก็เลยร้องไห้ว่าท่านพี่ทำอย่างนี้ได้อย่างไรเมื่อร้องไห้ไปเรื่อยๆก็หายเศร้าเมื่อได้สติแล้วก็อนุโมทนาในทานบารมีของพระเวสสันดรเพราะเป็นภารกิจที่สวามีจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในการหน้าฝ่ายพระอินทร์ก็กลัวว่าจะมีใครมาขอพระนางมัตสีอีกคือมาช้าไปนะครับท้าวสักกะก็เลยแปลงองค์เป็นพราหมณ์และมาขอรับบริจาคพระนางมัตสีพระเวสสันดรก็เลยเต็มใจบริจาคภรรยาให้ซึ่งนางมัตสีเองก็เต็มใจครับและแล้วทานบารมีของพระเวสสันดรก็เลเวลเต็มแล้วเกิดแผ่นดินสั่นสะเทือนทะเลก็เกิดขึ้นแบบหนังแขกอีกครั้งท้าวสักกะก็ทรงกลับคืนร่างเดิมจากนั้นก็บอกว่าข้าขอถวายนางมัตสีคืนแก่พระองค์แล้วก็อนุโมทนาในทานที่ทำได้ยากยิ่งพระอินทร์จึงบอกให้พระเวสสันดรขอพรมาทั้งหมด8ข้อก็คือขอได้มากกว่าจินนี่ที่ขอได้แค่3ข้อครับพระเวสสันดรก็เลยขอให้บิดาพาตนกลับไปครองสมบัติดังเดิม2. ขอให้ช่วยนักโทษรอดจากโทษประหารได้ 3. ขอให้คนแก่คนหนุ่มกลางคนเหล่านั้นมาอาศัยพระองค์เลี้ยงชีพ 4. ขอให้ไม่ล่วงเกินภรรยาคนอื่นแล้วก็พอใจแต่เมียของตัวเองไม่อยู่ในอำนาจอิสตรีข้อนี้ก็แหบเนียนนะครับ 5. ขอให้ลูกที่พัดพรากไปมีอายุยืนได้ครองราชสมบัติแล้วก็ครองแผ่นดินโดยธรรม 6. ขอให้หาอาหารได้โดยไม่ลำบากทุกวัน 7. ขอให้บริจาคทานได้ไม่อั้นอย่าได้เดือดร้อนภายหลังและขอให้หลังได้ทานแล้วมีจิตใจที่ผ่องใส 8. เมื่อตายไปแล้วขอให้เกิดที่ดุสิตและเมื่อจุติมาเป็นมนุษย์แล้วขออย่าให้เกิดอีกครับเมื่อพระอินทร์ได้ฟังพรทั้ง8ข้อก็ให้พรแล้วบอกว่าให้เป็นไปตามนั้นและก็บอกว่าอีกไม่นานนักบิดาของท่านจะมารับพระองค์กลับไปเองและก็วาร์ปกลับสวรรค์ไปครับเมื่อชูชกพา2กุมารเดินทางในป่าในระยะทาง60โยชน์ระหว่างที่ชูชกค้างแรมนั้นจะมีเทวดามาอารักขา2กุมารเสมอในการแปลงร่างเป็นพระเวสสันดรกับนางมัตสีก็แก้มัดเด็กๆทั้งสองจากนั้นก็ให้ดื่มนมทิพย์ในตอนกลางคืนและก็ให้มาพักผ่อนบนตักพอตอนเช้าก็เด็กทั้งสองไปผูกตามเดิมครับเมื่อเด็กทั้งสองมีเทวดาคอยช่วยเหลือเด็กทั้งสองก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรเมื่อชูชกลงมาจากต้นไม้หลังจากแปรงฟันกินผลไม้เสร็จแล้วก็เดินทางไปถึงทาง2แพร่งแต่ชูชกไปผิดทางเดินทางไปอย่างกรุงเชตุดรแคว้นสิพีโดยเข้าใจว่าเป็นทางไปแคว้นกลิงคะในเวลานั้นพระเจ้าสัญชัยฝันว่ามีชายผิวดำคนหนึ่งเอาดอกบัวมาวางไว้บนมือและตนก็เอาดอกบัวนั้นมาทัดหูทั้งสองข้างละอองเกสรของดอกบัวก็ร่วงลงบนอกพราหมณ์หลวงก็ทำนายว่าพระองค์จะได้เจอญาติที่จากไปนานจึงได้ดูหนทางในพระลานหลวงชูชกก็ไปปรากฏตัวที่นั่นพร้อมกับโอรสทั้งสองเมื่อทรงเห็นชูชกกำลังลากเด็กทั้งสองที่เป็นทาสพระเจ้าสัญชัยก็เลยชี้ว่านั่นใครช่างเหมือนกับชาลีกันหาหลานของเราเหลือเกินจึงสั่งให้อำมาตย์ไปพาตัวพราหมณ์มาเมื่อเห็นทาสก็รู้ว่าเป็นหลานของตัวเองจึงตะคอกใส่ชูชกว่าแกเอาเด็กทั้งสองคนนี้มาจากไหนชูชกกลัวพระราชอาญาก็เลยบอกว่าพระเวสสันดรยกเด็ก2คนนี้ให้กับข้าพเจ้าเองแต่พระเจ้าสัญชัยไม่เชื่อก็เลยเค้นข้อมูลว่าไหนจะว่ามาสิแกพูดอะไรไปถึงทำให้คนยกลูกในไส้ให้เป็นทานได้ชูชกก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังบรรดาอำมาตย์ข้าราชบริพารติเตียนพระเวสสันดรว่าทำไม่ถูกมีใครเขาทำแบบนี้บ้างเอาลูกในไส้มาบริจาคเป็นทานเมื่อชาลีได้ยินก็พูดปกป้องพ่อว่าพระบิดาไม่มีทั้งทาสทาสีม้ารถช้างแก้วแหวนเงินทองถ้าไม่ประทานลูกแล้วจะให้อะไรพระเจ้าสัญชัยได้ยินก็เอ็นดูหลานมากจึงถามสารทุกข์สุขดิบของพระเวสสันดรว่าเป็นยังไงบ้างชาลีก็แฉเรื่องทั้งหมดของชูชกพระเจ้าสัญชัยเห็นทั้งสองเว้นระยะห่างในฐานะทาสพระองค์ก็แทบหัวใจสลายแล้วก็ถามว่าพ่อของเจ้าตีราคาหลานเท่าไหร่พระเจ้าสัญชัยก็ให้อมาตย์นำทรัพย์สมบัติมาเป็นค่าไถ่กับชูชกตามนั้นชูชกได้รับทองคำ 1,000 ตำลึงปราสาทอีก7ชั้นและบริวารมากมายและได้กินอาหารอย่างดีในที่นอนอันใหญ่เมื่อพระเจ้าสัญชัยได้ไถ่ตัวหลานมาแล้วก็ได้จูบที่ศีรษะของหลานทั้งสองแล้วก็พาไปบำเรออย่างดีในวังครับชาลีพยายามเล่าเรื่องของพ่อแม่ว่า2พระองค์จะลำบากเพียงใดในป่าท่านปู่ไม่รักลูกแล้วหรือไงที่พระองค์ในประเทศพ่อแม่ของหลานเมื่อพระเจ้าสัญชัยได้ยินก็สะเทือนใจยิ่งนักจึงพูดว่าปู่ทำไม่ถูกต้องเองปู่ผิดไปแล้วช
ชาลีก็เลยเสนอว่าขอเสด็จปู่ไปเชิญพระเวสสันดรด้วยตัวเองเถิดพระราชาก็เสด็จคณะใหญ่อลังการมากพร้อมกับบริวาร 60,000 คนสัตราวุธครบเตรียมขบวนเสด็จไปเชิญพระเวสสันดรซึ่งเส้นทางก็ล้วนแต่โปรยไปด้วยดอกไม้มีการประโคมดนตรีตลอดในขณะนั้นชูชกไม่เคยกินอาหารดีๆมาก่อนจึงได้สวาปามจนอาหารไม่ย่อยทำให้ธาตุไฟในตัวชูชกแตกแล้วก็ถึงแก่ความตายครับผมก็ตลกคนไทยที่มีคนไปไหว้พ่อปู่ชูชกคงเป็นไทยแลนด์โอลี่แหละครับงานนี้พระเจ้าสัญชัยก็เลยทำศพให้กับชูชกแล้วก็ให้ญาติเนี่ยมารับสมบัติที่เป็นมรดกแต่บรรดาญาติทุกคนเนี่ยกลัวความผิดกันหมดจึงไม่มีใครมารับทรัพย์ต่อจากชูชกพระราชาก็เลยริบคืนวังหลวงทั้งหมดจากนั้นก็เตรียม12 กองทัพภายใน8 วันเมื่อถึงเวลาเคลื่อนพลแล้วพอดีพระเจ้ากรุงกลิงคะเอาช้างปัจจยนาคมาคืนพอดีพระเจ้าสัญชัยก็เอาช้างมงคลมาไว้ในคณะเสด็จด้วยเมื่อขบวนเสด็จมาถึงอาสมของพระเวสสันดรแล้วทีแรกพระเวสสันดรก็ตกใจนึกว่าศัตรูมาเพราะเห็นว่าพระราชาเนี่ยมากองทัพใหญ่เลยแต่นางมัตสีเห็นก็จำได้ว่าเป็นกองทัพของแคว้นสีพีจึงได้ปลอบพระโพธิสัตว์ว่าไม่มีอะไรหรอกพระราชบิดาแค่มาตามตัวพระองค์กลับเท่านั้นเมื่อพระเจ้าสัญชัยและพระนางผุดดีเห็นพระเวสสันดรร่างกายกร้านไม่เกรียมแดดไปหมดก็สะเทือนใจยิ่งนักพระเวสสันดรก็ต้อนรับถวายนางมัตสีก็ร้องไห้ทุกคนก็น้ำตาไหลที่ไม่ได้เจอกันนานมากเมื่อกษัตริย์ทั้ง6ได้พบกันก็มีความปีติยินดียิ่งเมื่อพระนางมัตสีเห็นลูกทั้งสองก็ตัวสั่นร้องไห้วิ่งมาหาลูกทันทีบรรดาข้าราชบริพารสงสารจับใจยิ่งนักแล้วภูเขาก็สั่นแบบหนังแขกอีกครั้งทั้ง6เนี่ยดีใจมากจนสลบไปครับเมื่อท้าวสักกะเห็นทั้ง6สลบไปแล้วจึงบันดาลฝนบกคารพัดลงมาใส่ทั้ง6พระองค์และฝูงชนที่อยู่ที่นั้นมหาชนก็ต่างตกตะลึงในความอัศจรรย์ของฝนแดงนี้ใครที่รู้สึกว่าจะเปียกก็จะเปียกใครไม่อยากเปียกก็จะไม่เปียกครับนางผุดดีก็ขอให้ทั้ง2คนเนี่ยกลับไปครองราชย์แต่นางมัตสีกล่าวว่าข้าไม่ใช่ผู้ตัดสินใจเรื่องนี้มหาชนชาวสิบพีต่างสำนึกในทานบารมีที่พระเวสสันดรได้ทำมาไว้และชาวเมืองก็ให้อภัยพระเวสสันดรแล้วจึงได้วิงวอนให้พระเวสสันดรเนี่ยกลับไปครองราชย์พระเวสสันดรก็เลยถามว่าตอนแรกก็ยังในประเทศเราอยู่เลยไม่ใช่เหรอตอนนี้มาอยากให้กลับไปทำไมถึงย้อนแย้งเช่นนี้เล่าพระเจ้าสัญชัยและชาวเมืองก็เลยขอโทษและบอกว่าสำนึกแล้วพระเวสสันดรก็ไม่รับในทันทีครับเกรงว่าประชาชนเนี่ยจะหาว่าใจง่ายก็เลยแกล้งเล่นตัวให้บิดาทูลขออีกครั้งแล้วค่อยรับปากจากนั้นพระเวสสันดรก็เปลี่ยนชุดเป็นผ้าขาวเดินประทักษิณรอบอาสม3 รอบเพื่อเป็นสัญญาณว่าจะลาจากไปแล้วหลังจากที่ได้บำเพ็ญพรตมายาวนานครับพระเจ้าสัญชัยก็อภิเษกพระเวสสันดรกลับมาเป็นกษัตริย์อีกครั้งทั้ง4 คนก็ขึ้นช้างปัจจยนาคไปพร้อมขบวนเสด็จเสียงโห่ร้องตลอดทางกษัตริย์ทั้ง6ก็เล่นและเสวยสุขในป่าเป็นเวลา1 เดือนจากนั้นค่อยกลับสู่พระนครระหว่างทางก็มีคนชื่นชมยินดีตลอด2 ข้างทางครับใช้เวลาเดินทาง60 โยชน์ทั้งหมด2 เดือนด้วยกันระหว่างทางก็มีเสียงโห่ร้องและก็มีตีกลองประโคมดนตรีไปด้วยในคืนที่กลับมาถึงบ้านท้าวสักกะบันดาลฝนรัตน7 ประการเป็นฝนอัญมณีที่หล่นลงมาเพื่อให้พระเวสสันดรเอามาทำทานได้แต่ถ้าเป็นลุงสกรูตก็คงเก็บเข้าเซฟหมดแน่ครับเมื่อครองราชย์ก็ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรมแล้วก็บำเพ็ญทานบารมีตลอดชีพหลังจากสวรรคตแล้วก็ทรงไปเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตรก่อนที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายเมื่อพระพุทธเจ้าเล่าจบก็ทรงปิดท้ายว่าชูชกในชาตินั้นก็คือเทวทัตนางอมิตาปนาเมียชูชกก็คือนางจินจามานวิกาผู้ให้ร้ายพระพุทธเจ้าจนธรณีสูบครับพรานจิตบุตรก็คือพระฉันนะพี่เลี้ยงม้าของพระพุทธเจ้าอัจจุตดาบทก็คือพระสารีบุตรท้าวสักกะหรือพระอินทร์ก็คือพระอนุรุทธะผู้เลิศทางทิพยจักขุพระเจ้าสัญชัยพ่อของพระเวสสันดรก็คือพระเจ้าสุโธทนะพระนางผุษดีแม่ของพระเวสสันดรก็คือพระนางสิริมหามายาพระนางมัตสีก็คือยโสธราพิมพาชายาของเจ้าชายสิทธัตถะชาลีลูกชายของพระเวสสันดรก็คือพระราหุลลูกชายของเจ้าชายสิทธัตถะกันหาลูกสาวก็คือนางอุบลวรรณาเถรีประชาชนชาวสีพีก็คือพุทธบริษัทในการนี้และพระเวสสันดรก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยประการฉะนี้เรื่องราวของทศชาติชาดกทั้ง10ก็จบลงตรงนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่มีวิริยะในการฟังมาถึงคลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับและก่อนจากกันในวันนี้หลายท่านคงสงสัยว่าการที่พระเวสสันดรให้บุตรธิดากับชูชกเป็นการทำทานที่เห็นแก่ตัวหรือไม่ถ้าดูบริบททั้งเรื่องแล้วการที่พระเวสสันดรให้ลูกเป็นทานนั้นมีการแอบเนียนในการได้กลับมาครองราชย์และได้พาลูกๆกลับบ้านด้วยครับจากการวิเคราะห์ของเสถียรโพธินันทะกล่าวว่าการที่พระเวสสันดรให้ลูกเป็นทานเกิดประโยชน์ขึ้น4 สถานได้แก่ 1. ได้บริจาคบุตรธิดาเข้ากับเงื่อนไขของทานบารมี 2. ทำให้กันหาชาลีไม่ต้องตกระกำลำบากในป่าได้กลับมาอยู่ในอ้อมอกของปู่เพราะว่าทรงคิดค่าตัวไว้สูงลิ่ว
มีแต่กษัตริย์เท่านั้นที่ไถ่ตัวได้เห็นมูลค่าก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ทาสธรรมดาเพราะพระเวสสันดรไม่สามารถฝืนมติของชาวเมืองสีพีได้นี่ก็เป็นอุบายหนึ่งที่ให้ชูชกพากันหาชาลีไปเจอกับพระเจ้าสัญชัยให้หลานได้พบปู่นั่นเองประการที่3คือทำให้ชูชกที่ขัดเมียไม่ได้สมบัติตามที่ต้องการแต่ที่ชูชกกินมากจนธาตุไฟแตกเนี่ยก็ถือว่าทำตัวเองนั่นเองครับประการที่4พอพระเจ้าสัญชัยเห็นหลานแล้วด้วยความไร้เดียงสาทำให้ชาวเมืองเนี่ยสะเทือนใจจนต้องมาเชิญพระเวสสันดรกลับมาแถมชาวกลิงคาก็เอาช้างปัจจยนะมาคืนด้วยทำให้พระเวสสันดรกลับมาครองเมืองได้สำเร็จครับดังนั้นการกระทำของพระเวสสันดรจึงเหมือนยิงปืนนัดเดียวในนกถึง4ตัวการที่กันหาชาลีและนางมัตสีได้ช่วยพระโพธิสัตว์ให้เลเวลบารมีเต็มเนี่ยก็มีอานิสงส์เช่นกันคือชาลีเกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่อย่างไม่ลำบากแล้วทุกคนก็บรรลุอรหันต์ผลด้วยครับแม้แต่ชูชกที่ทำชั่วขนาดนั้นแต่ก็ช่วยพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีด้วยอานิสงส์นั้นก็ทำให้มาเกิดเป็นเจ้าชายตระกูลโกริยะแม้ว่าภายหลังจะทำตัวเองจนธรณีสูบก็ตามและแม้ว่าโอรสธิดาจะโดนตีจนหลังลายแต่ชาติต่อมาก็มาเกิดอยู่สบายทั้งคู่พระโพธิสัตว์เนี่ยคำนวณเกมไว้หมดแล้วนั่นเองครับเรื่องราวของทศชาติชาดกก็จบลงตรงนี้และถ้าอยากให้เล่าเรื่องราวใดเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเพิ่มได้นะครับสามารถกดติดตามกดดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ